สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นผมไปเจอทัพพีนะครับที่ฝังดินอยู่ทัพพีใช้ในสวนในครัวเรือนครับคือลักษณะของคือด้ามมันหักนะครับแต่ตัวทัพพียังใช้งานได้อยู่นะครับผมใช้ตักดินตักปุ๋ยตักอะไรมาเติมครับในการเกษตรนะครับผมจะนำตัวนี้มาซ่อมแซมทำด้ามกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากด้ามทัพพีเก่าครับ